สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องเลิกยึดมั่นถือมั่นกันซะบ้างเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับตอนนี้ไปพึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่อย่าให้ใจมันวอกแวกใจดวงเดียวนี่แหละคนทั้งคนนะไม่ใช่อย่างอื่นใดบุคคลทำความดีใดๆก็เพื่อใจดวงเดียวนี่แหละโดยเชื่อแน่ว่าความดีที่ตนทำนั้นมันจะอำนวยผลให้เป็นสุขก็จึงได้ทำความดีกันเชื่อว่าความชั่วนั่นไม่ควรทำเพราะทำแล้วมันอำนวยผลให้เป็นทุกข์ก็จิตนี่แหละเป็นทุกข์ไม่ใช่ใครอื่นเป็นทุกข์ร่างกายนี่มันไม่ว่าอะไรสุดแล้วแต่จิตจะใช้มันให้ไปทำอย่างไรมันก็ทำไปตามความบงการของจิตเท่านั้นเองผู้ใดมันรู้อย่างนี้แล้วก็จึงต้องทำความดีนั่นแหละเพราะอำนวยผลให้เป็นสุขทุกคนก็เกลียดต่อความทุกข์ไม่ต้องการเลยความที่จิตมีอาการกระวนกระวายเดือดร้อนไม่เยือกเย็นนั่นใครๆก็ไม่ชอบแต่บางคนไม่ชอบหากไม่ยอมฝึกจิตให้มันตั้งมั่นอยู่ในความดีปล่อยตนไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาถึงแม้จะไม่ชอบความทุกข์ถ้าตนไปสะสมเหตุแห่งทุกข์ไว้มันก็ไม่พ้นจากความทุกข์มันต้องเข้าใจกันอย่างนี้ที่ว่ารู้จักทุกข์รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์นั่นนะมันก็ต้องรู้กันแหละสำหรับผู้ที่ได้สดับตรับฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วถ้าไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์นี่ก็ชื่อว่าไม่รู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองเพราะพระองค์ทรงแสดงธรรมก็เพื่อเตือนมนุษย์ทั้งหลายให้มาพิจารณาดูความทุกข์ของชีวิตนี้ก่อนอื่นทั้งหมดดูแต่ในอริยสัจสี่นั่นนะพระองค์ก็ทรงยกทุกข์ขึ้นมาก่อนอริยสัจอื่นนะ ถ้าหากว่ามนุษย์ทั้งหลายไม่รู้จักทุกข์ไม่เบื่อทุกข์แล้วจะไม่ยินดีปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเลยเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มันทวนกระแสของความรู้สึกนึกคิดของคนเราเช่นอย่างว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างนี้นะตัณหานั้นควรละ
เมื่อละตัณหาได้ทุกข์ก็ดับไปบัดนี้เมื่อจิตใจมันยังชอบกับตัณหาอยู่มันก็ไม่ยอมละอยู่ดีๆนี่นั่นมันก็ยังส่งเสริมความอยากนี่ให้มากขึ้นโดยลำดับได้สิ่งของที่ชอบใจมาแล้วได้เท่านี้ก็ยังไม่พออยากได้อีกเพราะอะไรมันจึงอยากได้อีกอยู่นั่นก็เพราะมันไม่เที่ยงนั่นแหละได้มาแล้วมันก็แปรปรวนไปสูญหายไปเช่นได้เงินได้ทองมาแล้วไม่ใช่เอามาบูชาไว้เฉยๆแบบนี้เอามาแล้วต้องไปใช้จ่ายเป็นแลกเอาสิ่งของของผู้อื่นนั้นมาบริโภคใช้สอยสิ่งใดที่ทนทำไม่ได้ก็ต้องอาศัยเงินนั่นแหละไปแลกเอามาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเงินมันก็หมดไปต้องหาใหม่การแสวงหาเงินทองเข้าของนั่นมันไม่ใช่มันเป็นสุขสบายเมื่อไหร่มันมีแต่ความทุกข์ยากลำบากไม่ใช่ว่าเป็นนิรมิตเอาได้เลยเงินทองเข้าของต่างๆซึ่งไม่เหมือนอย่างพวกเทวดานั้นนิรมิตเอาได้เพราะว่าเป็นผู้มีบุญมากอันมนุษย์เรานี่บุญไม่มากไม่สามารถที่จะไปเนรมิตเอาทรัพย์สมบัติอะไรต่ออะไรได้ต้องได้แสวงหาด้วยน้ำพักน้ำแรงอาบเหงื่อต่างน้ำบางรายแสวงหาไปกระทบกับคนอื่นเข้าให้ก็เกิดเป็นผูกพยาบาทจองเวรกันวางแผนฆ่ากันตายมื้อนี้ตัณหาความทะยานอยากของมนุษย์เรามันอยากไปคือไปก่อเป็นอกุศลกรรมขึ้นมาไปสร้างกรรมสร้างเวรผูกพันกันไปในสงสารนี้ถ้าไม่ถึงอย่างนั้นก็ทะเลาะวิวาทกันแตกสามัคคีกันในระหว่างเพื่อนฝูงหรือในระหว่างครอบครัวบางทีเมียไปเล่นชู้จากผัวบางทีก็ผัวไปเล่นชู้จากเมียเมื่อฝ่ายหนึ่งรู้เข้าก็ต่อว่ากันทะเลาะกันไปบางรายก็ฆ่ากันตายบางรายก็หย่าร้างกันไปหมู่นี้มีอยู่ถมไปถ้าจะพรรณนาโทษของตัณหาแล้วมันมากจริงๆไม่มีที่สิ้นสุดความอยากอันนี้นะเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้นพยายามละความอยากให้มันอยากอยู่ในขอบเขตแห่งศีลแห่งธรรมอย่าให้มันล้ำขอบเขตแห่งศีลธรรมออกไปแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์หลายหมายความว่าทุกข์ในปัจจุบันก็ไม่มากเดี๋ยวที่จะไปเสวยทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นก็ไม่ได้ไปบุคคลผู้ควบคุมความอยากในหัวใจให้มันอยู่ในกรอบแห่งศีลแห่งธรรมเมื่อบุญวาสนาบารมียังไม่เต็มบุญนี้ก็จะพาท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่สวรรค์บ้างลงมาเกิดเป็นมนุษย์นี่บ้างตายจากมนุษย์ก็ไปเกิดสวรรค์เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มาสร้างบุญบารมีสืบต่อหมดอายุสังขารแล้วผลแห่งบุญอันนี้ก็นำไปสู่สวรรค์
ไปเสวยผลบุญที่ตนทำอยู่ในโลกนี้หมดผลบุญอันนั้นลงไปแล้วก็กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมาอีกเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดดีเกิดในตระกูลสูงร่ำรวยมีเงินมีทองมากเพราะว่าบุญกุศลเนี่ยมันย่อมติดสอยห้อยตามให้บุคคลได้รับความสุขในภพในชาติที่เกิดนั้นในเมื่อบุญยังไม่หมดนะหมดบุญในสวรรค์แต่ว่าบุญที่จะตกแต่งให้เกิดเป็นมนุษย์ยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าหมดบุญในสวรรค์แล้วมาเกิดเป็นคนทุกข์คนจนทันทีไม่ใช่หมายความว่าบุญกุศลที่จะให้อยู่ในสวรรค์นั้นมันหมดลงแล้วอันนี้บุญกุศลที่จะให้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่มันยังมีอยู่มันจึงต้องนำดวงจิตอันนี้มาเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พูนสุขด้วยลาภยศสรรเสริญและความสุขกายสบายใจแล้วทั้งมีสติปัญญาดีด้วยคนมีบุญนะรู้จักละความชั่วทำความดีได้เหมือนอย่างคนเรามาเกิดในโลกปัจจุบันนี่แหละเราก็เห็นกันได้คนผู้มีบุญแล้วมันก็ไม่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณนั่นโดยส่วนเดียวเมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไปแล้วเกิดเห็นโทษแห่งกามคุณทั้งหลายว่าเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์ดังนั้นจึงได้พยายามเข้าวัดเข้าวาทำบุญให้ทานรักษาศีลห้าศีลอุโบสถฟังธรรมไปฝึกฝนอบรมจิตใจไปเป็นครั้งเป็นคราวโดยเฉพาะในวันอุโบสถวัน8 ค่ำวัน15 ค่ำอย่างนี้คนผู้มีบุญทั้งหลายก็ชอบเข้าวัดฟังธรรมจำศีลแต่คนบุญน้อยมากสู้อำนาจกิเลสไม่ได้มันไม่นึกคิดเสียเลยว่าจะไปจำศีลอุโบสถอยู่ในวัดเพราะว่าบุญไม่ถึงยังว่าเราจะทำความดีอะไรนะมันอาศัยบุญเก่านั่นนะมากระตุ้นนะให้เข้าใจคนไม่มีบุญเก่ามากระตุ้นตักเตือนแล้วมันไม่คิดถึงบุญเลยคิดไม่ได้ตัณหาอวิชชามันไม่ให้คิดมันให้คิดไปตั้งแต่ความอยากได้สมบัติอันเป็นส่วนโลกีเนี่ยเป็นส่วนมากเลยทีเดียวที่มันจะคิดถึงบุญกุศลมีน้อยนี่แหละพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปุพเพกตปุญญาตาผู้ได้ทำบุญกุศลความดีไว้ในปางก่อนทำ4 อย่างนี้ดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญ 1. ได้เกิดอยู่ในประเทศอันสมควร 2. ได้คบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิต 3. ได้ตั้งตนไว้ในที่ชอบ 4. ได้ทำบุญกุศลมาแต่ในชาติปางก่อนนี่คุณธรรม4 อย่างนี้มันเนื่องกันให้พึงเข้าใจที่พระองค์เจ้าทรงตรัสไว้อย่างนั้นว่าไปเกิดในประเทศที่สมควรนะหมายความว่าประเทศที่มีพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าไปอุบัติบังเกิดขึ้นในประเทศนั้นหรือมิฉะนั้นก็ได้พบพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเช่นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ปัจจุบันที่ล่วงลับมาแล้วนั้นก็เป็นเหตุให้ได้คบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิตเพราะว่า
ผู้ที่มีบุญได้มาเกิดในพุทธศาสนานี่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมีปัญญาสามารถละความชั่วได้ทำความดีได้ทำความดีให้เห็นเป็นตัวอย่างของคนอื่นคนใดมีบุญวาสนาที่ได้ทำมาแต่ก่อนเห็นบัณฑิตนักปราชญ์ท่านทำความดีให้เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกนึกคิดว่าท่านผู้นั้นคงจะมีความสุขแน่ท่านทำดีท่านมีจิตใจเป็นบุญกุศลท่านคงมีความสุขสบายใจดีถ้าไม่ทำความชั่วเมื่อเห็นเขาแล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอยากจะประพฤติความดีตามอย่างนักปราชญ์บัณฑิตนั้นจึงได้พยายามเข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิตนั้นฟังโอวาทคำสอนของท่านเมื่อรู้ว่าการประพฤติทางกายวาจาใจอย่างนี้เป็นความประพฤติชอบประกอบไปด้วยบุญด้วยกุศลเช่นนี้ก็จึงพยายามตั้งตนอยู่ในที่ชอบด้วยระบอบแห่งศีลธรรมอันดีงาม ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะได้ทำบุญกุศลคุณงามความดีมาแต่ในปางก่อนบุญกุศลอันนั้นแหละมาดลใจให้เลื่อมใสในนักปราชญ์บัณฑิตนี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจักสีคุณธรรมสี่อย่างนี้เหมือนกับล้อรถนำไปสู่ความเจริญหมายความว่าเมื่อบุคคลใดได้มาเกิดในประเทศอันสมควรมีพระพุทธศาสนาอย่างนี้แล้วก็ได้พบนักปราชญ์บัณฑิตได้เลื่อมใสได้ฟังธรรมคำสอนของท่านและวันนี้ก็ตั้งตนอยู่ในที่ชอบไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีบุญกุศลก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองขึ้นในใจของผู้นั้นนี่ทั้งบุญเก่ามาสมทบเข้าด้วยดังนั้นชีวิตของผู้นั้นจึงเป็นผู้เจริญด้วยลาภด้วยยศด้วยสรรเสริญเยินยอว่าเป็นคนดีเป็นคนมีบุญและมีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงเมื่อบุคคลเป็นผู้มีบุญอย่างว่านี้แล้วมันก็ยิ่งได้ทำบุญกุศลเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยไม่มีถอยหลังเหมือนอย่างผู้เป็นนักบวชอย่างนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อบวชเข้ามาแล้วได้มาเห็นตัวอย่างอันดีงามของอุปัชฌาย์อาจารย์ที่ทำมาให้เห็นนำพาทำความดีให้เห็นตามธรรมวินัยผู้เป็นสานุศิษย์ได้ทำตามฝึกตนไปตามอย่างนี้มันก็เกิดผลดีขึ้นมาในจิตใจทำใจให้สงบระงับจากกิเลสบาปธรรมต่างๆไปโดยลำดับเมื่อใจนี้มันสงบจากกิเลสบาปธรรมแล้วมันก็มีความสุขกิเลสมันดับไปเท่าไรความสุขใจมันก็มีเท่านั้นความสงบใจมันก็มีเท่านั้นแม้ชาวบ้านก็เหมือนกันนะเมื่อได้มายึดเอาคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ไปประพฤติปฏิบัติตามฐานะตามภูมิของคฤหัสถ์เช่นในทานรักษาศีลภาวนาอย่างนี้พยายามภาคเพียรปฏิบัติไปล่ะชีวิตของผู้นั้นก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองด้วยบุญด้วยกุศลมีใจสงบมีใจเยือกเย็นก็ย่อมมีความสุขเพราะความสุขมันอยู่ที่ใจสงบใจเยือกเย็นจากความชั่วร้ายต่างๆนั้นต่างหากความสุขไม่ได้อยู่ในที่อื่นความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินทองเข้าของลาภยศต่างๆหมู่นั้น
เพราะของเหล่านั้นน่ะมันไม่จีรังยั่งยืนเมื่อมีมามากๆก็ยิ่งเป็นทุกข์มีโจรขโมยมาคอยจี้คอยปล้นคอยแย่งชิงเอาอย่างนี้แหละมีคนมาขอกู้ขอยืมไปแล้วไม่ใช้ก็มีเยอะแยะคนมีเงินหลายต้องเที่ยวไปทวงเอาดีไม่ดีเขาก็ฆ่าล้างหนี้ซะเลยนี่มันจะมีความสุขมาจากไหนมีเงินทองมากๆนะอ้าวไม่มีเงินไม่มีทองก็เป็นทุกข์ต้องหากันโดยกำฝนทนแดดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็ไม่ได้หยุดได้หย่อนเราลองคิดดูความสุขอันจากเงินจากทองเข้าของเรานี่มันมีอยู่ที่ไหนแบบนี้ก็มีอยู่ที่การใช้จ่ายแลกเปลี่ยนเอาสิ่งของเอาปัจจัยสี่มาบำรุงชีวิตอันนี้อยู่นั่นจะไม่เป็นความสุขหรืออันนั้นยอมรับว่าเป็นความสุขจริงแต่เป็นความสุขชั่วคราวไม่ใช่ว่าเป็นความสุขยั่งยืนเพราะว่าเงินทองเหล่านั้นก็ไม่เที่ยงวัตถุสิ่งของที่เอามาหล่อเลี้ยงอัตภาพร่างกายนั้นก็ไม่เที่ยงร่างกายนี่ก็ไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงอำนวยความสุขให้เพียงชั่วคราวเท่านั้นเวลาที่มันยังไม่แปรผันเท่านั้นแหละอย่างร่างกายอันนี้เมื่อบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนยังอุปถัมภ์บำรุงอยู่และบาปที่ทำมาแต่ก่อนมันยังไม่ให้ผลมันก็ดูเหมือนมีความสุขสบายไปคันเมื่อบุคคลใดได้ทำบาปมาแต่ชาติก่อนนู่นบาปนั่นมันคอยหาโอกาสพอมันได้ช่องได้โอกาสแล้วมันให้ผลชีวิตนี่ก็เป็นทุกข์ทนทรมานไปความสุขอันที่ว่าสุขไปด้วยมีเงินทองเข้าของมากๆมีลาภมียศมากๆอันนั้นหายไปเมื่อกรรมเวรมันตามมาสนองแล้วบันดาลให้โจรจี้ปล้นเอาสมบัติไปหมดเนื้อหมดตัวหรือบางทีก็บันดาลให้ไฟไหม้บ้านวอดวายลงไปบางทีก็บันดาลให้น้ำท่วมทรัพยากรต่างๆเช่นข้าวพืชผักต่างๆอะไรพวกนี้บางทีก็บันดาลให้เกิดพายุใหญ่ขึ้นมาพัดถล่มทลายบ้านเรือนให้พังพินาศลงไปหาที่อยู่ที่อาศัยก็ไม่ได้ดังที่ปรากฏเห็นมาโดยลำดับนั้นลองดูสิเรื่องกรรมเรื่องเวรเนี่ยที่มนุษย์สร้างเอามาเมื่อเวลามันตามมาให้ผลแล้วมันก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์นั่นทีนี้คนบางคนน่ะเมื่อบุญกุศลอำนวยผลให้ตนเป็นสุขแล้วนึกว่าตนนั้นจะไม่ประสบกับความทุกข์เหล่านั้นเลยลืมตัวบัดนี้นะไม่ได้สร้างที่พึ่งไว้ในใจไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้เรียกว่าไม่ได้สั่งสมทรัพย์ภายในคือบุญกุศลไว้ไปเชื่อมั่นแต่ในทรัพย์ภายนอกคือเงินทองเข้าของเป็นต้นเหล่านั้นว่าจะอำนวยความสุขให้ตนไปเรื่อยๆนั่นแหละความมัวเมาประมาทเมื่อเวลาภัยมาถึงเข้าแล้วไม่มีทางแก้ไขใจตัวเองไม่ได้เลยมีแต่สะดุ้งหวาดกลัวต่อภัยพิบัติอันตรายต่างๆก็ได้รับความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจโอ้เรานี่หนอ
ไม่นึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้เลยเข้าของมากมายก่ายกองเราแต่ก่อนเมื่อเรายังปกติอยู่นั้นก็ไม่ได้ทำบุญทำทานบัดนี้หมดโอกาสที่จะได้ทำบุญทำทานเสียแล้วทรัพย์ที่หามาได้มากมายนี่ก็สูญไปเปล่าๆเมื่อก็มีแต่ความช้ำใจความคับแค้นใจขึ้นมาดังนั้นพระบรมศาสดาจึงได้ทรงแสดงความทุกข์ในการแสวงหาสมบัติภายนอกนี่ว่าเป็นทุกข์อยู่ในสามการคือทุกข์ในเวลาแสวงหานั่นอย่างหนึ่งเมื่อแสวงหาได้มาแล้วก็มาเป็นทุกข์เพราะการรักษาดูแลไม่ให้มันเสียหายเราเป็นทุกข์ในเวลามันเสียหายมันพลัดพรากจากไปก็เสียดายอะไรมันนี่ทรัพย์ภายนอกนะบุคคลย่อมได้รับทุกข์ในสามการอย่างนี้หมายเอาบุคคลที่ไม่รู้เท่าถ้าผู้ใดเกิดมาได้มีบุญวาสนาบารมีติดตามมาคือว่าแต่ชาติก่อนก็ได้ภาวนาได้พิจารณาเห็นสังขารทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามาแต่ก่อนอุปนิสัยนะมันติดตามมาพอบุญกุศลมาตกแต่งให้มาตกแต่งสมบัติภายนอกนี้ให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของมากๆอย่างนี้มันก็ไม่หลงไม่ลืมนึกถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาได้แถมเมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ตื่นตัวทันทีเหมือนอย่างพระรัฐบาลแต่ในครั้งพุทธเจ้านั้นเป็นลูกเศรษฐีมีภรรยาทั้ง4 คนเงินทองไม่อดไม่อยากอะไรเลยพอได้ไปฟังพระธรรมเทศนาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ทรงแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่จีรังยั่งยืนจำเป็นต้องได้พลัดพรากจากไป บุคคลส่วนมากก็เป็นทาสแห่งตัณหามันถึงได้ประสบความทุกข์ไม่รู้จักจบจักสิ้นผู้ใดละตัณหาเสียได้ทุกข์ก็ดับไปหมดท่านได้ฟังอย่างนี้แล้วอาศัยบุญเก่าที่ได้บำเพ็ญมาช่วยเหลือก็ทำให้รู้สึกนึกคิดในใจว่าชีวิตนี้ประกอบไปด้วยทุกข์จริงๆเพราะมันไม่จีรังยั่งยืนทรัพย์สมบัติภายนอกก็ไม่ยั่งยืนทรัพย์ภายในคือกายสมบัติวจีสมบัติเหล่านี้ก็ไม่ยั่งยืนอะไรเลยเกิดขึ้นมาแล้วก็แปรปรวนแล้วก็แตกดับไปในที่สุดเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะมาผูกพันอยู่กับมันทำไมหนีไปบวชดีกว่าท่านจึงได้ล่ำลามารดาบิดามารดาบิดามีลูกชายคนเดียวก็ไม่ไหวเสียดายอะไรห้ามไม่ให้ไปบวชลูกชายนั่นมีบุญบารมีแก่กล้าแล้วเมื่อพ่อแม่ไม่อนุญาตก็ไม่ยอมรับประทานอาหารเลยแล้วอดเข้าไปเนี่ยจนกว่าจะอนุญาตถ้าไม่อนุญาตก็ต้องตายก็ตายนี่คนมีบุญมากมันเป็นอย่างนั้นนะในที่สุดพ่อแม่กลัวลูกจะตายก็ต้องได้อนุญาตให้ไปบวชเมื่อบวชแล้วได้สดับข้อวัดปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญาท่านลงมือประพฤติปฏิบัติตามไม่ท้อไม่ถอยก็ไม่นานเท่าไรนักก็ได้สำเร็จอรหัตผลทีนั้นจึงได้กลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่พ่อแม่ก็ยังอ
อ้อนวอนขอให้ศึกหาลาเพศไปครองสมบัติเหล่านั้นท่านยังแนะนำให้บิดาเอาล้อเกวียนมาขนสมบัติแล้วนั้นไปเทลงในน้ำมหาสมุทรทะเลนู่นมันถึงจะไม่เป็นทุกข์ถ้าขืนมาครอบครองอยู่อย่างนี้มันจะเป็นทุกข์หลายท่านก็ไปโปรดมารดาบิดาให้รู้สึกสำนึกตัวไม่ให้หลงไม่ให้มัวเมาอยู่แต่ในสมบัติภายนอกอันเป็นของไม่จีรังยั่งยืนนั้นทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์เนี่ยควรจะพินิจพิจารณาข้อนี้แหละทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ควรจะพากันพิจารณาด้วยสติปัญญาของตนให้รู้ให้เห็นอย่าสักแต่ว่านั่งภาวนาง่วงเหงาหาวนอนอยู่เฉยๆหรือว่าสงบจิตอยู่เฉยๆไม่คิดไม่นึกไม่วิจารณ์อะไรเลยเช่นนี้มันก็ไม่เห็นทุกข์แลมันก็ไม่เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติมาโดยลำดับสำหรับผู้ครองเรือนแล้วก็เริ่มแต่การให้ทานมาแล้วก็มารักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้วก็มาถึงภาวนาบัดนี้ถึงภาวนาพยายามทำใจของตนให้สงบระงับแล้วก็มาเพ่งพิจารณาดูสังขารนามรูปอันเป็นที่อาศัยของดวงจิตเนี่ยเราจะได้อาศัยนามรูปขันธ์ห้านี่ไปได้เพียงใดถามตัวเองดูแน่นอนแหละมันก็ตอบตัวเองได้เลยว่าเราจะอาศัยนามรูปอันนี้ไปไม่ได้นานแล้วพอหมดบุญเก่าแล้วนามรูปนี้มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ต้องแตกดับทำลายไปแน่นอนเลยเมื่อตัวเองก็ถามตัวเองตอบตัวเองได้อย่างนี้มันก็ตื่นตัวแล้วเป็นความจริงนะแน่นอนเพราะว่าบรรพบุรุษของเราตายมาแล้วนี่นับไม่ถ้วนนะตลอดมาถึงรุ่นมารดาบิดาท่านก็ล่วงลับไปแล้วบางคนนะแต่บางคนก็ยังอยู่แต่ก็จะต้องล่วงลับไปเหมือนกันเป็นอย่างนั้นเมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ตื่นตัวได้คนเราอย่างนั้นเราจะมาหลงมาเมาอยู่ในโลกียทรัพย์อันเป็นของไม่จีรังยั่งยืนนี่ทำไมถ้าออกบวชไม่ได้ก็ต้องปฏิบัติธรรมอยู่ในบ้านเรือนนั่นแหละเพราะการปฏิบัติธรรมไม่เลือกการไม่เลือกสถานที่หรอกอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้เช่นให้ทานอย่างนี้นะเมื่อตนมีสมบัติเข้าของเงินทองแล้วมันก็ให้ได้พร้อมด้วยมีศรัทธาเชื่อมั่นในบุญกุศลดังกล่าวมานั่นนะมันก็ทำทานได้ทีนี้ผู้ใดเป็นคนเกียจคร้านไม่ทำการทำงานเมื่อไม่ทำงานก็ไม่มีเงินนั่นเมื่อไม่มีเงินไม่มีทองแล้วอย่างนี้จะไปแลกเปลี่ยนเอาวัตถุทานที่ไหนมาให้ทานได้ทำไม่ได้เลยอย่างคนบุญน้อยทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้เราเห็นกันอยู่ดาดดื่นมีแต่เที่ยวไปหารับจ้างทำงานเป็นกรรมกรได้รางวัลวันละ30-40 บาทอย่างสูงก็50 บาทอะไรอย่างนี้นะพอได้เงินนั้นมาซื้ออาหารการกินไปชั่ววันคืนไปเท่านั้นเองแล้วมันจะได้ทำบุญทำทานอะไรล่ะนั่นไม่มีคนจะได้ทำบุญคนจนอย่างนั้นคนมีบุญน้อยอย่างนี้แหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่มันจึงว่ามองเห็นผลได้เลยเห็นผลสิคนที่เขาร่ำรวยเงินทองมากๆนะ
แต่ไม่ได้หมายเอาว่าคนไปช่อไปโกงไปหลอกลวงเขานะ หมายเอาที่บุคคลแสวงหาเงินทองเข้าของโดยทางสุจริตแล้วมันร่ำรวยขึ้นมา หรือไม่ฉะนั้นก็หมายเอาบุคคลผู้มีบุญอาศัยมารดาบิดาได้สะสมเงินทองเข้าของไว้มากมาย แล้วก็มาเกิดกับบุคคลเช่นนั้นเขาเกิดมาแล้วก็เป็นคนดีมารดาบิดาไว้เนื้อเชื่อใจมอบมรดกเหล่านั้นให้ครอบครองในเวลามารดาเฒ่าแก่ชรามาลูกผู้มีบุญอย่างนั้นเขาก็ครอบครองสมบัติอันนั้นได้แล้วเขาก็ยังเฉลี่ยแบ่งสรรปันส่วนให้แก่บุคคลที่ควรให้บูชาบุคคลที่ควรบูชาทำทรัพย์ภายนอกนั้นแลกเอาทรัพย์ภายในคือบุญกุศลได้อย่างตามความต้องการคนผู้มีบุญคนผู้ได้ฝึกตนมาแต่ก่อนแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างคนทุกวันนี้เนี่ยที่ได้ตั้งอกตั้งใจทนุบำรุงวัดวาศาสนาส่วนมากก็คนมีฐานะดีคนมีเงินมีทองแต่คนจนก็มีอยู่ดอกอันผู้มีศรัทธาก็ได้อาศัยกำลังกายมาช่วยกิจธุระการงานในวัดวาอารามอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้เริ่มตื่นตัวเริ่มสั่งสมบุญกุศลไปทีนี้ชาติต่อไปเบื้องหน้าก็จะไม่ได้เป็นคนจนอย่างนี้อีกแล้วผลแห่งความดีที่ทำในชาตินี้มันก็จะอำนวยผลให้ไปเกิดในที่มีความสุขความเจริญมากๆนั่นแหละอย่างที่ว่ามาแล้วไปเกิดในตระกูลเศรษฐีเป็นต้นอย่างนี้นะนี่แหละเพราะฉะนั้นพุทธบริษัทไม่ควรที่จะอ้างโน้นอ้างนี่ในการทำความดีนะบางคนรวยคนมีเงินทองมากๆมีการงานมากก็อ้างว่าไม่มีเวลาบริหารตั้งแต่ธุรกิจการงานอยู่อย่างนั้นไม่มีเวลาที่จะทำบุญทำทานไม่มีเวลาที่จะได้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลเมื่ออ้างอย่างนั้นแล้วก็เลยไม่ได้ทำบุญเสียเลยทำกันนิดๆหน่อยๆเมื่อละโลกนี้ไปแล้วชีวิตของมนุษย์ก็ตกต่ำแล้วไปเกิดในชาติหน้าก็เกิดในตระกูลคนจนมานี่เพราะตนไม่มีบุญนี่มันจะไปเกิดกับคนรวยเขาไม่ได้เลยเป็นอย่างนั้นคนอ้างการอ้างเวลาวันนี้บุคคลใดรู้ว่าตนเป็นคนจนอย่างนี้มีใครมาชักชวนไปทำบุญก็อ้างว่าตนนั้นเป็นคนจนไม่สามารถที่จะเข้าวัดเข้าวาได้ไม่สามารถที่จะสละเงินทองให้เป็นทานได้เพราะมันไม่มีอ้างอย่างนั้นแล้วก็ไปเที่ยวหารับจ้างหรือบางคนไปเที่ยวขอทานเขากินไปวันคืนไปเท่านั้นเองในวันนี้สำหรับคนที่มีอุปนิสัยวาสนาดีมาแต่ชาติก่อนบ้างแต่ว่ามันมีกรรมชั่วตามมาสนองเอาให้เป็นคนจนอย่างนี้นะมันก็ไม่จมไปทีเดียวเลยคนมีบุญที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อนอย่างเช่นเรื่องบัณฑิตสามเณรนั่นตั้งแต่ชาติก่อนนู้นก็เป็นคนยากคนจนแต่ศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสปะนั่นเองปลูกกระท่อมอาศัยอยู่สองผัวเมียก็ไปรับจ้างบ้านเศรษฐีนั่นแหละไปรับจ้างทำงานให้เศรษฐีฝ่ายเมียตำข้าวตักน้ำให้เศรษฐีฝ่ายผัวผ่าฟืนให้เศรษฐีก็ให้
ข้าวให้อาหารไปบริโภคกันแต่ก่อนนั้นเพื่อนจ้างกันมักจะให้แต่วัตถุสิ่งของเงินไม่ค่อยให้ที่อยู่มาวันหนึ่งคนในเมืองนั่นเนี่ยชักชวนกันทำบุญเลี้ยงพระกันไม่ได้ไปรวมกันเลี้ยงที่วัดบัดนี้นิมนต์พระไปฉันที่บ้านของตนมันก็มีเจ้าหน้าที่เป็นทำบัญชีไว้เกี่ยวกับนิมนต์พระให้เจ้าหน้าที่ก็เที่ยวไปตามบ้านเรือนคนถามบ้านนี้จะต้องการพระกี่รูปต้องการพระ5 รูปอย่างนี้ก็บันทึกไว้ในบัญชีนั้นบ้านนี้ต้องการพระ10 รูปก็บันทึกไว้อย่างนี้พอดีไปเจอชายทุกขตะคนหนึ่งเข้าก็คงจะรู้จักกันแหละอุบาสกนั่นก็ชักชวนว่านี่ชาวเมืองนี่เขาจะทำบุญเลี้ยงพระกันจะนิมนต์พระไปฉันที่บ้านของตนแกก็ควรจะรับพระสักองค์หนึ่งไปเลี้ยงในบ้านของตนแล้วแกก็จะได้บุญกุศลติดตัวไปเบื้องหน้าก็จะมีความสุขความเจริญชายคนนั้นก็โอดครวญว่าผมไม่สามารถที่จะเลี้ยงพระได้แม้แต่เลี้ยงตัวเองและครอบครัวก็ยังไม่ไหวอยู่แล้วฉะไหนจะไปเลี้ยงพระได้อุบาสกก็ไม่ท้อถอยพยายามพูดปลอบใจถ้าเธอปฏิเสธอ้างโน้นอ้างนี่อยู่เนี่ยมันก็จะไม่ได้ทำบุญซะเลยแหละเกิดมาทั้งทีในชาตินี้เมื่อเธอตายไปเธอก็จะไปตกนรกนู่นคนไม่มีบุญนะจะไปเกิดที่ไหนก็เกิดไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นไม่ควรจะอ้างเลยควรจะรับพระกับเพื่อนสักองค์หนึ่งเอาไปเอามาชายคนนั้นก็ฝืนไม่ไหวทางนั้นก็ขอรับพระองค์หนึ่งอย่างนี้เจ้าหน้าที่สมุดบัญชีนั่นเห็นว่าลายเดียวหนึ่งไม่ต้องลงบัญชีก็ได้หรอกจำก็ได้แล้วก็เที่ยวไปบ้านอื่นเที่ยวไปคนก็ลงบัญชีคนก็แสดงความจำนงว่าต้องการพระเท่านั้นรูปเท่านี้รูปในที่สุดก็หมดเลยวันนี้นะพระอยู่ในวัดนั้นหมดแล้วยังเหลือแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นพระองค์ไม่รับลงบัญชีให้ใครคราวนี้พอถึงอย่างวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเลี้ยงพระแล้วชายคนนั้นก็ไปพบอุบาสกคนนั้นเข้าให้ก็ถามไหนว่าพระผมจะเลี้ยงพระเนี่ยไปกรวดดูบัญชีไม่มีบัญชีแล้วไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีเลยหมดแล้วพระชายคนนั้นก็ร้องไห้เสียใจอุบาสกนั่นก็ไม่ยอมนั่นก็ใช้ปัญญาปฏิภาณพรุ่งนี้นะแกจึงไปที่พระคุณคันธกุฎีของพระพุทธเจ้านะเพราะว่าพระองค์ยังไม่ได้รับนิมนต์ใครบางทีพระองค์อาจจะโปรดคนจนก็ได้นะเธออย่าไปเสียใจว่างั้นว่างั้นอุบาสกชายทุกขตะคนนั้นก็ดีอกดีใจวันรุ่งขึ้นก็สั่งให้เมียหุงข้าวไว้ฝ่ายสามีก็จะไปเก็บผักมาลวกมาต้มเอาเลี้ยงพระกันวันนี้พอเก็บผักไปตามลำห้วยก็ไปเห็นคนตกเบ็ดอยู่ได้ปลามากองไว้ช
ชายตกเบ็ดก็ถามว่าแกจะไปอะไรมาไปเก็บผัก เก็บผักไปอะไร ฉันจะเอาไปต้มไปแกงเลี้ยงพระ ผมรับเลี้ยงพระกับเขาคนหนึ่งพระมันจะไปฉันแต่ต้มผักได้ยังไงแกมาขายปลาให้เรา แล้วเราจะให้ปลาแกไปปรุงอาหารเลี้ยงพระนั่นมันถึงจะได้บุญหลายปลานั้นเอามาทิ้งไว้บนบกคงตายชายทุกขตาคนนั้นก็ร้อยปลาไว้เป็นพวงเป็นพวงใครมาซื้อก็ขายเอาเงินให้เจ้าของเบ็ดพอถึงเวลาแล้วก็ลาเจ้าของเบ็ดกลับไปเจ้าของเบ็ดก็ให้ปลาตะเพียนกลับไปถึงบ้านวันนี้ก็เตรียมจะไปทำอาหารพอดีร้อนถึงพระอินทร์พระอินทร์เล็งที่พระเนตรลงมาก็เห็นพระพุทธเจ้ายังไม่ได้รับนิมนต์ใครแล้วก็รู้เลยว่าชายทุกขตะคนนี้เพราะพุทธองค์จะเสด็จมาโปรดดังนั้นจึงได้หายจากดาวดึงส์ลงมานิรมิตตัวเป็นพ่อครัวบัดนี้ไปเจอกับชายทุกขตะคนนั้นเข้าบอกแสดงตนว่าเรานั้นเป็นพ่อครัวเป็นผู้ชำนาญในการปรุงอาหารท่านจะทำอาหารอะไรแล้วทำอาหารรับประทานหรือว่าทำยังไงเราจะทำอาหารเลี้ยงพระเรารับเอาพระองค์หนึ่งจากสมุบัญชีเขามาถวายพระทหารในบ้านนี้ให้ท่านฉันถ้าท่านจะทำบุญนำทานอย่างนั้นเราจะรับเป็นพ่อครัวปรุงอาหารให้ท่านแล้วเราก็ไม่เอารางวัลอะไรทั้งหมดทำให้ฟรีๆท่านจงไปนิมนต์พระในวัดมาเราจะทำอาหารไว้ให้เรียบร้อยเลยชายคนนั้นก็เลยไปพอฉะนั้นแล้วพญาอินแปลงนี่ก็เข้าครัวก็ไม่ให้แม่บ้านไปวุ่นวายให้อยู่สบายพอเข้าครัวไปเพื่อนก็ไปปรุงอาหารอันเป็นอาหารอันเป็นทิพย์อาหารมีรสเลิศเสร็จแล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้อย่างดีมีข้าวมีกับอะไรพร้อมมานี่ชายคนนั้นเข้าไปในวัดพวกเศรษฐีคหบดีต่างๆก็ไปคอยที่จะรับบาตรพระองค์นิมนต์พระองค์ไปฉันภัตตาหารในบ้านของตนแต่พระองค์ก็ไม่ยอมเปิดประตูเอาใครชายทุกขตะคนนั้นพอไปถึงตีนบันไดแล้วก็ไปนั่งคุกเข่ากราบลงเสร็จแล้วกราบทูลว่าข้าพระองค์นี่เป็นคนยากคนจนมีศรัทธาจะทำบุญเลี้ยงพระกับเพื่อนในวันนี้นะแล้วหาพระที่ไหนก็ไม่ได้ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเถิดพระเจ้าข้าขออัดนิมนต์ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของข้าพระองค์พระองค์ก็เปิดประตูออกให้เลยชายคนนั้นก็ขึ้นไปพระองค์ก็ส่งบาตรให้รับเอาบาตรจากพระองค์แล้วก็ลงมาพวกเศรษฐีเหล่านั้นจะให้เงินแก่ชายคนนั้นขอให้ชายคนนั้นให้บาตรแก่เขาให้1,000ก็ไม่เอาให้10,000ก็ไม่เอาให้เท่าไรก็ไม่เอาเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนจนเพราะไม่มีบุญวันนี้จะได้ทำบุญกันเผื่อว่าชาติหน้าก็จะได้มีความสุขความเจริญต่อไปพระศาสดาก็เสด็จตามชายทุกขตะคนนั้นไปพวกเศรษฐีก็ตามไปว่าไปดูว่าชายทุกขตะคนนี้จะมีอาหารดีๆอะไรถวายพระพุทธองค์บ้างถ้ามีอาหารเร็วๆแล้วเราก็จะนิมนต์พระองค์ไปฉัน
ที่บ้านของเราพอไปถึงบ้านแล้วธรรมดาพระพุทธเจ้านี่จะไม่ก้มเลยจะไม่หมอบเลยไปในที่ไหนๆก็ดีก็บันดาลให้แผ่นดินนั้นยุบลงพระองค์ก็ทรงพระดำเนินเข้าไปในบ้านนั้นโดยไม่ต้องก้มประทับนั่งลงในที่เขาปูอาสนะไว้พญาอินทร์ก็เอาอาหารออกมาจากครัวมอบให้ชายคนนั้นเอาท่านจงใส่บาตรให้พระพุทธเจ้าซะวะนี้ชายคนนั้นก็เปิดฝาหม้อนั้นขึ้นกลิ่นอาหารนั่นก็พุ่งไปทั่วบริเวณในเมืองอันนั้นหอมหวนพวกเศรษฐีข้าบดีเหล่านั้นละอายชายคนนั้นก็พากันเดินกลับไปชายคนนั้นก็เอาข้าวเอาอาหารใส่บาตรให้พระองค์พระองค์เจ้าก็ทรงฉันภัตตาหารอันนั้นเสร็จแล้วพระองค์ก็ให้ไล่พรแล้วก็เสด็จกลับชายคนนั้นก็อุ้มบาตรตามส่งพระองค์ไปจนถึงวัดในขณะที่ชายคนนั้นตามส่งบาตรพระพุทธองค์นั้นก็เกิดแก้ว7ประการตกลงมาแต่ในอากาศเฉพาะตกลงแต่ในบริเวณบ้านหลังนั้นตกลงไปเข้าไปในเรือนนู้นจนภรรยาก็อยู่ไม่ได้ต้องออกมายืนอยู่ข้างนอกสามีไปส่งบาตรกลับมาภรรยาจึงรายงานให้ทราบว่าแก้ว7ประการตกลงมาแต่บนอากาศมาเต็มอยู่ในเรือนของเราผลสุดท้ายชายคนนั้นกับภรรยาก็ได้เป็นมหาเศรษฐีต่อจากนั้นก็ได้ทำบุญทำทานทนุบำรุงวัดวาศาสนาไปจนตลอดชีวิตเมื่อได้กลับมาเกิดในศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี่ก็ได้นามว่าบัณฑิตาสามเณรอายุได้7 ขวบได้ขอไปบวชกับท่านพระสารีบุตรท่านพระสารีบุตรบวชให้แล้วท่านก็ได้ไปเที่ยวบิณฑบาตมาเลี้ยงอยู่7 วันสามเณรบำเพ็ญสมณธรรมเข้าไปก็ได้สำเร็จอรหัตผลในวันที่8นั่นเองนี่ก็ด้วยอานิสงส์ที่ได้ทำบุญถวายทานพระพุทธเจ้ามาในชาตินั้นนะอันนี้ที่ยกเรื่องราวของบุคคลมาเล่าให้ฟังนี่ก็เพื่อให้เป็นสักขีพยานว่าการฝึกฝนอบรมตนการบำเพ็ญบุญกุศลนี่มันมีผลจริงๆชายทุกขตะคนนั้นเขาไม่ได้ทำบาปรับจ้างเขาเลี้ยงชีพไปไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ของใครไม่ได้ประพฤติผิดในกามไม่ได้พูดเท็จโกหกหลอกลวงไม่ได้ด่าว่าใครไม่ได้ดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนเพราะฉะนั้นเขาตายแล้วก็จึงไปเกิดสวรรค์จุติจากสวรรค์ลงมาก็มาเกิดในตระกูลเศรษฐีเกิดมาแล้วอายุ7 ขวบหนึ่งก็มีศรัทธาออกบวชแล้วนั่นแสดงว่าบุญเพื่อนมันเต็มแล้วเนี่ยบอกบวชไปได้7 วันวันที่8ก็ได้สำเร็จอรหัตผลพ้นทุกข์พ้นภัยในสงสารไปนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อพุทธบริษัทได้สดับตรับฟังแล้วขอให้พากันพินิจพิจารณาพุทธโอวาทศาสนาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนับว่าเป็นนิยานิกธรรมนำผู้ประพฤติปฏิบัติตามให้พ้นจากทุกข์ภัยไปโดยลำดับได้จริงๆโดยเฉพาะก็พูดถึงเรื่องศีลอย่างว่ามาแล้วนั่นแหละผู้มีศีลเป็นเครื่องประดับกายวาจาใจแล้วทำอะไรก็เป็นแต่บุญกุศลทั้งนั้นเลยเจริญภาวนาใจก็สงบระงับจากนิวรณ์ทั้ง5ได้เพราะไม่มีบาปมารบกวน
เมื่อใจสงบลงไปแล้วก็เจริญปัญญาได้ปัญญาก็เกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นแล้วก็มองเห็นสังขารนามรูปอันนี้เห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นนั้นได้ไปโดยลำดับถ้าปล่อยวางละความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เด็ดขาดทีเดียวก็เรียกว่าละความถือมั่นในขันธ์ห้านี่ไปทีละขั้นละขั้นไปขั้นแรกก็ละความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าไม่ใช่ขันธ์ห้านี้ทำบาปมีฆ่าสัตว์เป็นต้นขั้นที่สองก็ละนิวรณ์ทั้งห้าอันเป็นเครื่องสกัดกั้นไม่ให้ปัญญาบังเกิดขึ้นนั่นได้เมื่อละนิวรณ์ทั้งห้านี้ได้ก็เท่ากับว่าละขันธ์ห้าส่วนกลางได้เมื่อใจสงบลงแล้วเจริญปัญญาเข้าไปก็ละความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าส่วนละเอียดเข้าไปได้หมดเลยนี่ความยึดมั่นถือมั่นนี่มันเป็นขั้นไปอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อได้สดับตรับฟังแล้วขอให้พากันตั้งอกตั้งใจลงมือประพฤติปฏิบัติตามก็คงจะได้รับความสุขความเจริญไปโดยลำดับจนได้พ้นทุกข์ภัยในวัฏสงสารดังแสดงมาทุกขลักษณะของร่างกายมันเป็นได้เพียงลักษณะอาการเท่านั้นแต่ไม่มีผู้เสวยทุกข์นั้นจิตต่างหากเป็นผู้เสวยทุกข์นั้นเราต้องแยกจากกันดูอย่างนี้ดังนั้นถึงร่างกายนี้มันวิบัติแปรปรวนอย่างไรถ้าจิตรู้เท่าปรงวางตามสภาพจิตก็ไม่หวั่นไหวไปตามร่างกายนั้นมีแต่ร่างกายอย่างเดียวแปรปรวนไปเป็นอย่างนั้นเราต้องเข้าใจโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับ